สภาพอากาศที่ดูแล้วฝนคงตลอดทั้งวันจึงยกเลิกโปรแกรมที่จะเที่ยวแล้วก็พักที่กระปงบ่ายหน้ากับภูเก็ตเพื่อที่จะแวะบ้านเยี่ยมพ่อและพักผ่อนสัก2-3 วันก่อนกลับทาง